ลงมาดูแลสวนหลังฝนตกหนักค่ะเมื่อคืนอยู่แบบพอเพียงนะคะทุกคนดอกแครของเราก็ยังเหลือไว้เยอะอยู่ค่ะไม่ร่วงก็เป็นความสุขอีกแบบนะคะปลูกผักไว้ทานเองแต่เวลาลมฝนมาก็มีเสียหายบ้างผีเสื้อเขาจะชอบเวลาเราอยู่ใกล้ๆต้นไม้จะหอมอะไรบางอย่าง